ความรักความเมตตาระหว่างเจ้าเหมียวเหมียวด้วยกันเขาก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันผลัดเปลี่ยนกันดูแลผลัดเปลี่ยนกันทำความสะอาดขนทำหัวทำตัวช่วยกันไปมาดูแล้วเป็นธรรมชาติที่น่ารักเจ้าผสมสีกินน้ำไหมคะกินน้ำหรือคะหิวน้ำหิวน้ำก็กินน้ำเจ้าสีน้ำก็หิวน้ำหิวน้ำก็กินน้ำแต่งตัวกันใหญ่ละแต่งตัวกันใหญ่ละนอนตื่นมาก็แต่งตัวกันช่วยกันหน่อยช่วยกันเร็วใครมีอะไรจะคุยบ้างครับเด็กๆใครมีอะไรจะคุยกับหลวงปู่เด็กๆคุยอะไรกันจ้าไม่ได้คุยกันจ้าช่วงนี้อากาศร้อนเนาะหลวงปู่ไม่พาเดินหรอกหลวงปู่เอ็นดูสงสารเจ้าเหมียวเหมียวหลวงปู่ไม่พาเดินอากาศร้อนมากอากาศร้อนจังเลยไม่เดินหรอกเจ้าสีทองเขาไม่เดินเจ้าสีทองเดินแต่เดินหาเล่นกับพี่ๆเขาครับขอบคุณ FC ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านความสุขของน้องเหมียวที่มีนี้ก็ขอให้พี่ FC ทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกัน
ขอความสุขจงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ